จุดที่คำนึงหลักๆสำหรับรถยนต์ MPV ในประเทศไทยนะครับด้วยความที่รถยนต์คันใหญ่ก็มีการคำนึงเรื่องการบริโภคพลังงานนะฮะการกินพลังงานการกินไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของการแวะชาร์จหรือถ้าหากว่าเป็นรุ่นที่ใช้งานน้ำมันเพียวๆนะฮะก็จะมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ก็อาจจะพิจารณาเรื่องถึงว่าการกินน้ำมันที่เยอะนั่นเองนะครับก็ห่วงเรื่องของความประหยัดแต่ก็อยากได้ความสะดวกสบายนะครับนี่คือ GAC GN8 นะครับเอาง่ายๆคือเป็นเจเนอเรชันต่อมาเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเราทราบกันว่า GAC นั้นได้ทำการจำหน่ายรถยนต์ MPV ซึ่งเป็นรถยนต์ MPV Plug-in Hybrid นะครับภายใต้ชื่อ GAC M8 นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวรุ่นที่อัปเกรดมีการปรับเปลี่ยนหลากหลายจุดครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในแต่ถ้าหากดูเผินๆนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะในหลากหลายจุดเลยสำหรับ GAC GN8 PHEV ตัวนี้ผมพาทุกคนมาดูภายนอกแล้วก็ภายในรวมถึงประสบการณ์การขับขี่แล้วเดี๋ยวจะมาชี้ให้เห็นว่าจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นดีขึ้นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นครับพามาดูตัวดีไซน์ของตัวรถกันสักหน่อยครับถ้าหากว่าคุณจะสังเกตจากบริเวณภายนอกนะฮะสิ่งที่จะแตกต่างกันเลยเพื่อที่จะมองว่ารุ่นไหนคือ M8 รุ่นไหนคือ GN8 PHEV นะครับนั่นก็คือตัว2อย่างหลักๆคือโลโก้ครับ1โลโก้ถ้าหากว่าโลโก้ของตัวรุ่น M8 นะครับเขาจะมีขอบที่เป็นสีฟ้าๆอยู่บริเวณโซนนี้นะครับในตัวโลโก้นะมันเป็นเหมือนเงาของสีฟ้าอยู่ในนั้นแต่ว่าตัว GN8 PHEV ตัวนี้จะไม่มีนะครับแล้วก็ชุดแต่งครับสำหรับตัว M8 ก่อนหน้านี้ก็จะมีคำว่า Master ที่อยู่บริเวณตรงนี้เป็นชุดแต่ง Master แต่ GN8 PHEV ตัวนี้จะไม่มีนะครับแต่ทรงกระจังหน้าไฟหน้านะครับตัวสเกิร์ตต่างๆคล้ายคลึงกันหมดเลยระบบช่วงล่างเครื่องยนต์รูปแบบการขับขี่ทุกอย่างเหมือนกันหมดช่วงล่างด้านหน้าช่วงล่างด้านหลังตัวล้อแม้กระทั่งลายล้อแม็กก็เหมือนกันหมดนะครับก็การดีไซน์ของเขานะครับก็จะเป็นรูปแบบด้านหน้าเนี่ยได้แนวคิดมาจากราชสีห์หรือว่าเจ้าสิงโตนะครับก็จะเป็นทรงที่แบบดุๆนะครับแล้วกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นคล้ายๆลายน้ำตกนะครับแล้วก็จะมีการเล่นโครเมียมอยู่บริเวณโซนนี้นะครับเป็นโครเมียมแบบรมดำนะคันนี้มีกล้องรอบคันมีเซ็นเซอร์นะครับช่วยกะระยะมี daytime running light แล้วไฟพวกนี้ครับก็จะเล่นนะครับเป็นไฟ LED เป็นเส้นลงมารวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้เวลาที่เราเปิดไฟยามค่ำคืนหรือว่าช่วงตอนขับขี่ daytime running light ออกมาหรือช่วงพลบค่ำเนี่ยจะมีความสวยงามมากๆเลยนะครับมาดูด้านข้างกันสักนิดนึงครับสำหรับตัวนี้ให้ดูฝั่งนี้ฮะก็จะเป็นเรื่องของทางล้อนะครับล้อยังคงให้เป็นล้ออัลลอยครับขนาด18นิ้วล้อเป็นลายทูโทน2อันก็คือสีดำแล้วก็ด้านหน้าขัดนะครับแล้วก็ไซส์ยางของเขาให้มาที่225/60 R18 ซึ่งระบบช่วงล่างตัวนี้นะครับเป็นช่วงล่างการสั่นสะเทือนแบบไฟฟ้าหรือว่า SDC เขาจะปรับแรงหน่วงแบบอัจฉริยะตามสภาพถนนนะคุณผู้ชมจะซับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพื่อให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและก็สะดวกสบายและนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งไฮไลท์เลยคือระบบการทรงตัวอัจฉริยะ AVDC ครับตัวนี้จะช่วยลดอาการโครงเคลงของตัวรถนะเวลาที่เราขับไปอาการหน้าเชิดขณะที่เหยียบคันเร่งหรือว่าตอนที่เข้าโค้งนะครับตัวนี้จะช่วยทำให้ลดอาการโครงตรงนี้ลงเป็นเหมือนตัว GAC M8 PHEV ตัวนั้นนะครับที่ผมได้ขับจากกรุงเทพแล้วก็ไปเทสถึงเชียงใหม่ช่วงขึ้นเขาเนี่ยโหจัดการได้ดีเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าจะเป็นรถคันขนาดใหญ่สำหรับระบบนี้ก็ถูกนำมาใช้กับ GAC GN8 PHEV เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0T ครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะแล้วก็ทำงานร่วมกับมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมีเกียร์ DHT 2 สปีดอยู่ข้างในด้วยนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังรวมกัน274กิโลวัตต์โดยคิดเป็นแรงม้าก็อยู่ที่373แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่630นิวตันเมตรนะครับอัตราเร่ง0 ถึง 100ของคันนี้นะฮะที่ 8.8 วินาทีนะครับแล้วก็ทำความเร็วสูงสุดได้ที่170กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถือว่าเป็นรถคันขนาดใหญ่นะบอดี้ไซส์ของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าเล็กน้อยอาจจะเพราะด้วยชุดการตกแต่งนะครับซ
ซึ่งตัวรถนะฮะความยาวอยู่ที่ 5,247 มิลลิเมตรครับความกว้าง 1,893 มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ 1,823 มิลลิเมตรครับมาพร้อมฐานล้อความยาวขนาด 3,070 มิลลิเมตรเลยทีเดียวและตัวนี้เองนะครับมาพร้อม7ที่นั่งเรื่องของการอัปเกรดของที่นั่งนั้นก็ทำให้ดีขึ้นเยอะหลายๆจุดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นการที่เบาะคู่หน้านั้นรองรับระบบเบาะนวดให้ด้วยนะเดิมทีนั้นจะรองรับเฉพาะแถว2เท่านั้นดังนั้นทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งแถว1แถว2เรียกได้ว่าประสิทธิภาพหรือว่าความสะดวกสบายนั้นจัดมาเต็มเดี๋ยวยังไงพาไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับด้านข้างๆครับให้ดูเป็นแบบนี้ครับตัวรถบอกไปแล้วนะครับความยาวของตัวรถ 5.2 เมตรกว่าๆมีกล้องรอบคันมาให้นะครับดูตัวรถแล้วก็เวลาที่เราขับขี่เขาจะสามารถจำลองรูปรถขึ้นมาให้ได้นะฮะมี Blind Spot Warning นะฮะมีให้ที่บริเวณกระจกมีไฟบอกสถานะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านข้างเล่นเป็นโครเมียมที่อยู่บริเวณด้านบนนะครับซึ่งจะเป็นสีโครเมียมนะจากหน้าไปถึงหลังนะครับยาวจนไปถึงหลังเลยส่วนด้านล่างนะครับจะเล่นเป็นขอบสีดำแทนนะครับตัวบานกระจกค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะขนาดใหญ่ทั้งบริเวณประตูหน้าแล้วก็แถว2รวมถึงแถว3ทำให้โปร่งโล่งมองเห็นทัศนวิสัยได้อย่างดีนะครับสังเกตเห็นว่าบริเวณกระจกหน้าครับนะฮะกระจกด้านหน้าของคนนั่งทั้งคนขับนะครับแล้วก็กระจกแถว2กับแถว3เนี่ยถ้าแถว2และแถว3จะมีความเข้มขึ้นให้เรื่องของความเป็น privacy นะครับและยังคงมาพร้อมตัวประตูแบบไฟฟ้านะครับแบบเลื่อนแบบไฟฟ้าของทั้ง2ฝั่งนะฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาคุณจะสามารถกดเปิดผ่านทางกุญแจดิจิตอลกุญแจรีโมทก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่ากดที่ตัวมือจับตรงนี้นะครับแล้วก็การดีไซน์ของเขาการขึ้นลงนะยังมีความคล้ายเดิมอย่างที่ GAC เขาทำเอาไว้ก็คือการดีไซน์เพื่อให้ตัวขั้นบันไดตรงนี้ครับให้เป็น2สเต็ปจะง่ายสำหรับผู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นเด็กและผู้ใหญ่ก็เวลาที่เดินขึ้นไม่จำเป็นจะต้องขึ้นเป็นสเต็ปสูงสุดของที่นั่งตรงนี้เลยนะครับเราสามารถเดินขึ้นบริเวณสเต็ปตรงนี้ก่อนนะครับผู้ใหญ่ก็จะจับบริเวณโซนนี้แต่ว่าถ้าเป็นน้องๆหนูๆนะครับตัวเล็กๆความสูงประมาณนี้ก็จะก้าวขึ้นแล้วก็จับตรงนี้แทนได้นะครับเป็นการดีไซน์ออกมาเพื่อให้รองรับผู้ใช้งานที่หลากหลายอายุตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่รวมถึงผู้สูงอายุด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เองนะครับเป็นวัสดุหนังนุ่มนะฮะมีที่จับบริเวณโซนนี้ด้วยนะครับก็ดูพรีเมียมนะฮะสวยงามเลยทีเดียวเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าตัวเบาะนั้นมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะครับดูคลีนดูหรูหรามากยิ่งขึ้นตัวเบาะหนังเนี่ยป้านั่งแล้วก็นุ่มสบายนะครับเนื่องด้วยคันนี้เป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid ครับทำงานร่วมกันทั้งเรื่องราวของแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็การบริโภคพลังงานที่เป็นน้ำมันด้วยนะครับด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับด้านนี้นะฮะจะเป็นพอร์ตสำหรับการชาร์จไฟรองรับการชาร์จไฟแบบ DC ด้วยนะครับและยังรองรับตัว V2L ในการปล่อยกระแสออกมาด้วยกำลังการปล่อยของ V2L อยู่ที่ 3.3 กิโลวัตต์นะครับแบตชนิด NMC ส่วนอัตราการกินไฟถ้าเป็นไฟฟ้าล้วนๆนะครับจะอยู่ที่ 21 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับรูปแบบการขับขี่นะเพราะว่าพวกผมได้ขับขี่จากกรุงเทพมาจนถึงสถานที่ที่พวกเราถ่ายทำอยู่ตรงเนี้ยอัตราการกินพลังงานก็จะเห็นอยู่ในเลข19อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะหรือว่าเวลาที่ขับขี่ในเมืองถ้าหากว่าไม่ได้ขับแรงอะไรนะครับก็จะประหยัดด้วยนะขึ้นอยู่กับรูปแบบการขับขี่ของเราก็เทียบไซซิ่งของรถไซส์ประมาณนี้นะฮะจะกินพลังงานไฟฟ้าล้วนราวๆนี่แหละครับส่วนเรื่องของน้ำมันครับมาพร้อมถังน้ำมันขนาด56 ลิตรครับซึ่งจะอยู่บริเวณโซนด้านขวานะครับตัวนี้สามารถที่จะเติมน้ำมันที่เป็นน้ำมันเบนซินเข้าไปได้นะครับแล้วก็การบริโภคน้ำมันนะครับค่าเฉลี่ยนะจะอยู่ที่ 6.1 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับคิดเป็นกลมๆก็ราวๆ16 กิโลเมตรต่อลิตรประมาณนั้นครับแต่ก็อย่างที่บอกครับขึ้นอยู่กับรูปแบบการขับขี่ของเราเช่นเดียวกันเพราะว่าการทำงานของเขาเนี่ยมันก็จะทำงานทั้งคือกินน้ำมันไปด้วยกินแบตเตอรี่ไปด้วยเราเลือกได้ว่าคุณจะใช้รูปแบบไหนผสมผสานกันหรือว่าใช้แบตเตอรี่เพียวๆก็ได้หรือว่าไฟฟ้าเพียวๆก็ได้นะครับหรือให้เขาคิดคำนวณให้นะครับเดี๋ยวยังไงเราไปรอดูกันในช่วงทดสอบการขับขี่นะครับมาดูบริเวณโซนด้านหลังกันนะครับยังคงคล้ายคลึงเดิมสำหรับการดีไซน์นะฮะเพราะผมก็ไปยืนเทียบกันอยู่ระหว่าง M8 กับ GN8 มันต่างกันยังไงในเรื่องของไฟพวกไฟท้ายนะครับทรงเดียวกันครับทรง
สิงโตเหมือนกันครับเป็นเขี้ยวสิงโตนะด้านหน้าเป็นหน้าของสิงโตด้านหลังเป็นเขี้ยวของสิงโตนะครับแล้วก็จะมีไฟที่เป็นเส้นสีแดงแนวตั้งลงตรงนี้แล้วก็จะมีเส้นสีขาวด้วยแล้วก็มีทางยาวด้วยนะครับโลโก้ครับที่เราจะแยกอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเห็นได้ว่ารุ่นนี้คือ GN8 ก็คือแบตเขาจะเขียนว่า GN8 แล้วก็เป็นโลโก้ PHEV มาให้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวรถนะฮะมาพร้อมระบบฝาท้ายไฟฟ้าอันนี้ผมพาไปดูกันนะครับว่าพื้นที่จะใหญ่ขนาดไหนสำหรับ MPV แน่นอนว่าเราเน้นใช้งานกันในระดับครอบครัว4คน5คน6คน7คนสูงสุดนะครับเพราะว่า7ที่นั่งที่สบายทุกที่นั่งมาดูเรื่องของพื้นที่เก็บสัมภาระตรงนี้ก่อนอันนี้ถ้าสมมุติว่าโล่งๆนะครับเบาะเนี่ยมันเอียงมาในลักษณะแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ให้ดูบริเวณตรงจุดนี้ก่อนว่าคืออะไรนะฮะตรงนี้เป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้เป็นเกี่ยวกับพวกชุดปะยางนะครับฉุกเฉินมาดูตรงนี้หน่อยนี่คือไฮไลท์ครับรอบนี้ครับระบบเครื่องเสียงของ GAC GN8 PHEV ได้รับการอัปเกรดโดยให้มาใช้เครื่องเสียงของ Yamaha Hi-Fi นะครับนี่ก็จะเป็นฝั่งของตัว Subwoofer หรือตัว Control นะครับอยู่บริเวณโซนนี้ด้านหลังของตัวรถแล้วก็จะมีฝาตรงนี้ปิดเอาไว้นะครับโอเคคราวนี้มาดูเรื่องของเบาะด้านหลังของเขาเนี่ยสามารถพับแบบ 60-40 ได้แล้วจะสังเกตเห็นว่าจะมีที่รัดสายตัวเข็มขัดนิรภัยไว้นะเพื่อเก็บให้มันเรียบร้อยจะอยู่ทั้ง2ฝั่งเลยไม่ว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาถ้าว่าคุณจะพับเบาะนะครับคุณแกะตัวนี้ออกก่อนแล้วหลังจากนั้นก็พับไปคุณจะพับแบบ60ก็ได้หรือ40ก็ได้นะครับฝั่งขวานี่จะเป็น 40% สายเขาจะล็อกเอาไว้จะมีตีนตุ๊กแกล็อกเอาไว้ให้แบบนี้นะครับสายที่จะสามารถดึงได้จะมีอยู่3เส้นคือเส้นที่1เส้นที่2แล้วก็เส้นที่3เส้นแรกนะฮะด้านบนก็จะเป็นการดึงเพื่อให้ปรับองศาการเอียงนะฮะว่าจะให้ขึ้นมาแบบไหนเพราะว่าเขาจะสามารถปรับได้หลายระดับเนี่ยครับเนี่ยคุณจะให้มันเอียงแค่ไหนก็ได้อันนี้คือเอียงมากสุดละอันนี้เราจะพับลงไปนะครับเราพับ2ฝั่งได้เลยเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่นะครับจะใส่ตรงนี้หรือเทิร์นเข้าไปก็ได้และเราสามารถที่จะดึงเส้นบริเวณตรงกลางครับดึงแบบนี้แล้วก็ดันไปข้างหน้าจะเป็นการขยายเพิ่มพื้นที่ครับทำให้พื้นที่ตรงนี้มีขนาดใหญ่มากขึ้นเผื่อว่าจะใส่ของนะฮะกระเป๋าเดินทางปุ๊บหรือจะใส่อะไรให้ได้มากกว่านี้และเท่านั้นยังไม่พอครับคุณสามารถที่จะทำให้เป็นลักษณะนี้ได้ด้วยอย่างเช่นดึงเส้นที่3ครับมุมล่างซ้ายสุดดึงขึ้นแล้วก็ดันแบบนี้ก็จะเป็นการยกขึ้นให้มันตั้งนะฮะตัวนี้ได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับแต่ว่าเราจะต้องดึงมาทางนี้ก่อนแล้วก็ดึงแบบนี้ขึ้นไปนี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้ที่จะสามารถมีพื้นที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับใช้ฉุกเฉินเป็นห่วงนะฮะสำหรับการลากจูงแล้วก็เอาไว้ตั้งเวลาที่รถของเราเสียนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มานี่ก็เป็นพื้นที่โซนด้านหลังของ GAC GN8 PHEV คันนี้นะครับนี่คือภาพรวมนะครับในการดีไซน์ฟังก์ชันอรรถประโยชน์ต่างๆของตัว GAC GN8 คันนี้ต่อไปเนี่ยจะไปดูในฝั่งของภายในของตัวรถรวมถึงจุดที่เปลี่ยนแปลงหลักๆนะครับนั่นคือระบบของ Infotainment เขาเปลี่ยนหน้าจอใหม่ระบบ OS ใหม่ด้วยตอบสนองได้ดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็มีฟังก์ชันหลากหลายเลยทั้งฝั่งของคนขับนะฮะคนขับก็ดีขึ้นคนนั่งด้านหลังก็ดีขึ้นเหมือนกันตามไปดูกันต่อครับมาดูภายในของ GAC GN8 PHEV รอบนี้บอกเลยว่าแม้ว่าถ้าหากว่าคุณกระโดดเข้ามาในรถคันนี้จะมีความคล้ายคลึงเดิมใช่ไหมแต่เพิ่มเติมผมบอกเลยว่าหลายจุดเพราะสิ่งที่เขาซ่อนเอาไว้อยู่จะอยู่ภายใต้จอตรงนี้ครับจอสำหรับการขับขี่นะครับก็จะมีหลังพวงมาลัยแสดงข้อมูลการขับขี่นะฮะรุ่นเก่าก็มีเหมือนกันแล้วก็จอตรงกลางก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะฮะตัวนี้ขนาดอยู่ที่ 14.6 นิ้วนะครับส่วนสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเลยก็คือ OS อยู่ภายในครับก่อนหน้านี้เราเห็นที่ผมรีวิวตัว M8 ไปนะตัวจอกลางตรงนี้ระบบควบคุมนะครับจะมาพร้อมชิป Qualcomm 8155ตัวนี้จะมาพร้อมระบบ OS Edigo 6.0 ด้วยนะครับนี่แหละคือหัวใจสำคัญนี่การตอบสนองที่ไหลลื่น UI แบบใหม่รองรับหลากหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือ Apple CarPlay อย่างเช่นตอนนี้ผมเชื่อมต่อ Apple CarPlay เอาไว้ด้วยมือถือของผมซึ่งเป็นมือถือตัวนี้นะครับ iPhone 17 Pro Max นะฮะแล้วก็เชื่อมต่อผ่านระบบ Wireless ไร้สายนะครับรองรับทั้ง Android Auto
แล้วก็ Apple CarPlay และยังมีฟีเจอร์อื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นพวก Nap Mode หรือการแสดงข้อมูลต่างๆแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาแบบนี้แล้วเรียกใช้ฟังก์ชันแล้วที่สำคัญครับตัวนี้เองเนี่ยเบาะคู่หน้านะครับเราสามารถที่จะรองรับระบบฟีเจอร์ของการนวดได้ด้วยอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ในรุ่น M8 นั้นคู่หน้าจะไม่มีเบาะนวดหรือว่าเบาะที่สบายที่สุดจะอยู่แถว2แต่รอบนี้สำหรับคนขับเขาก็ให้มาแล้วเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะกดเข้ามาบริเวณตรงจุดนี้ครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม4อันนะฮะเขาก็จะมีพวกเมนูต่างๆพวกแอปพลิเคชันให้พวกเราได้เล่นนะครับอย่างเช่นพวกแผนที่พวก App Store นะครับกดเข้า App Store แล้วเราก็จะมีหลากหลายแอปที่เราสามารถเลือกได้นะครับอย่างเช่นตัว Spotify สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้นะครับ TuneIn Radio ก็มีเกี่ยวกับพวกโปรแกรมด้านเสียงนะครับหลักๆคนไทยก็น่าจะชอบกันสำหรับ Spotify นะครับแล้วก็จะมี My App ด้วยนะนอกจากนี้ก็จะมีอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเชื่อมต่อบลูทูธได้เนี่ยมันจะมี Scene Master เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าเป็นมี Race Mode ให้ Race Mode คืออะไร Race Mode ก็เอาไว้ใช้สำหรับกรณีที่เราต้องการอยากจะพักผ่อนอยากจะแวะใครขับรถคันนี้ไปรับลูกที่โรงเรียนนะแล้วก็แบบยังไม่ถึงเวลาที่ลูกจะเลิกเรียนเราก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าหากว่าคุณจะใช้ฟีเจอร์นี้คุณจะต้องมีระบบ SOC หรือว่าแบตเตอรี่ให้อยู่ที่ระดับ 30% นะครับเพื่อที่จะใช้ฟีเจอร์นี้นะนอกจากนี้จะมีระบบ Natural Sound มาให้พวกเราได้ใช้ด้วยนะครับก็เหมือนแบบว่าจะเปิดฟลอร์แล้วก็นั่งฟังเพลงนอกจากนั่งฟังเพลงนั่งเป็นเสียงนะเสียงพายุเสียงแม่น้ำเสียงลมอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกได้แล้วก็ต่ำลงมานะจะเห็นว่าเห็นไหมครับ One Touch Spa Mode Left and Right นะฮะเดี๋ยวผมลองดูว่า Spa Mode ของฝั่งนี้ Right แล้วกันซึ่งหากว่าเรากดตัวนี้นะก็จะทำให้เบาะผู้โดยสารแถว2ครับฝั่งด้านขวาก็คือที่อยู่ด้านหลังของคนขับก็จะ activate เข้าสู่โหมด Spa นะก็คือแบบเป็น Zero Gravity Seat แล้วก็มีระบบเบาะนวดนะฮะตามมานี่ก็เป็นโหมดที่สมมุติว่าใครที่ให้คนขับรถมีคนขับรถแบบนี้แล้วอยากจะให้เขาเปิดฟีเจอร์นี้ให้ก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะฮะก็เป็นการเสริมครับเสริมฟีเจอร์หลักๆให้เข้ากับตัวรถทำให้รถมีความสามารถมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้นะฮะอันนี้เป็นรูปแบบหลักๆที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้กับพวกระบบอย่างเช่นออโต้พาร์กิ้งนะครับเราสามารถที่จะกดบริเวณโซนนี้ครับที่เป็นรูปกล้องที่ใต้คันเกียร์ที่เข้าเกียร์ตรงนี้นะแล้วก็กดตัวนี้แล้วเขาก็จะมีรูปกล้องรอบคันแสดงมาให้ทั้งหน้าหลังซ้ายขวานะครับแบบนี้มาดูว่าเป็นยังไงแต่ละมุมมองนะครับรูปตัว P ตรงนี้แล้วก็จะมีช่องให้เราสามารถที่จะเลือกเพื่อเข้าไปทำการจอดได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะให้เขาเดินหน้าออกมาจากช่องจอดได้เช่นเดียวกันนี่คือฟีเจอร์ที่เสริมเข้ามาให้นะครับคราวนี้มาดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตั้งค่ารถหน่อยนะฮะซึ่งผมรู้สึกว่าคันนี้พอเปลี่ยนมาใช้ Edigo 6.0 ใหม่แล้วเนี่ยฟีเจอร์ในการควบคุมตัวรถเนี่ยมีความสมาร์ทมากขึ้นนะครับเรากดมาที่รูปของตัวรถตัวนี้นะฮะคุณก็จะเห็นว่าเมนูการตั้งค่ายกตัวอย่างเช่นการเปิดปิดประตูนะครับเช่นเนี้ยคุณจะสามารถเปิดปิดประตูได้เลยนี่สไลด์ดอนะครับด้านซ้ายด้านขวาเลือกเอาเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรซันเชดก็สามารถเปิดได้หรือว่าด้านหลังนะครับบูธด้านหลังหรือว่าฝาท้ายด้านหลังก็สามารถเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ close ได้เลยนี่แบบนี้นะครับกดจากตัวนี้ก็ได้ถ้าไม่อยากกดที่รูปของตัวรถนะครับอันนี้เป็นการควบคุมพวก intelligent lock ต่างๆมีให้หมดเลยนะครับมีเยอะอยู่นะฮะนี่สามารถเล่นได้บริเวณโซนนี้แล้วก็เรื่องของการตั้งค่าความสูงของฝาท้ายนะว่าจะให้เปิดกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับใครที่เผื่ออยากจะอยู่คอนโดแล้วก็ที่เปิดมันต่ำนะฮะเราจะตั้งที่ตรงนี้ได้นอกจากนี้การควบคุม Lighting ครับหรือว่าแสงภายในเป็น Ambient Light ครับมีให้เช่นเดียวกันตามเพลงก็ได้นะครับดีเลย์การปิดไฟด้านหน้าก็ได้ Follow Me Home ประมาณนี้เมนู Energy ครับก็จะมาดูข้อมูลของตัวแบตเตอรี่แล้วก็สามารถที่จะเลือกของการชาร์จได้ว่าคุณจะชาร์จได้TOU ตั้งเวลาชาร์จได้ไหมประมาณนี้ตั้งเวลาชาร์จนะคุณจะเอาแบบไหนสามารถทำได้ใช้ BTL ได้นะครับมีให้อยู่ในโหมดของ Energy มาโหมดของ Driving ครับซึ่งตัวนี้ก็มีเยอะเช่นเดียวกัน Driving เนี่ยเราจะสามารถ
เลือกของการขับขี่ได้ทั้ง Eco Comfort แล้วก็ Sport สำหรับโหมดการขับขี่แล้วก็จะเลือก Energy Mode ได้นะว่าคุณจะเอาแบบไหนว่า EV Priority คือเอา EV มาก่อนหรือว่าเป็น Smart Hybrid Mode เลือกเอาว่าจะเป็นแบบไหนหรือตัว Bat Priority คือจะสามารถที่จะตั้งค่าว่าจะให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยโฮไว้หรือว่าจะให้มันอยู่ที่เท่าไหร่สมมุติเราต้องการอยากจะให้มันอยู่ที่ประมาณสัก 50% นะครับผมแนะนำว่าถ้าการเดินทางไกลนะคุณตั้งไว้ประมาณสัก 50% แบบนี้นะครับมันจะช่วยให้บาลานซ์ระหว่างการที่เครื่องยนต์จะทำงานแล้วก็แบตเตอรี่จะทำงานหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าถ้าสมมุติคุณขับไปเรื่อยๆนะครับแบตเตอรี่จะต่ำกว่า50แล้วเขาก็จะปั่นกลับมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นการเติมไฟเข้าเรื่อยๆดังนั้นเวลาที่คุณขับขี่คุณจะได้พลังจากตัวมอเตอร์เป็นหลักนะครับเขาก็จะเอาไฟจากแบตเตอรี่ไปจ่ายให้มอเตอร์ดังนั้นแรงม้าพวกแรงบิดอะไรต่างๆมันจะไม่ตกนะครับก็จะทำให้ประหยัดด้วยแล้วก็ขับขี่ได้อย่างสนุกด้วยนะครับไม่ต้องรอให้แบตมันหมดนะฮะไม่ต้องรอให้แบบแบตเพียวๆแต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะใช้แบตเพียวๆจนใกล้จะหมดก็แนะนำว่าให้ใช้ในระหว่างวันที่แบบว่าคุณขับขี่ในเมืองที่แบบว่าคุณไม่ได้ต้องเดินทางไกลครับก็ตั้งเป็นแบตเตอรี่ไว้ต่ำๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็อยู่ในโหมดของ driving แล้วจะมีพวก scene assist ต่างๆมีให้พวก hill descent มี ESC off อะไรประมาณนี้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับเป็นระบบ assist driving นะครับเป็นระบบช่วยการขับขี่เห็นไหมครับว่าที่ผมอธิบายให้ฟังก็คือจะมีทั้งเรื่องของ intelligent parking หรือว่าระบบช่วยถอยจอดนะครับมี active safety ต่างๆมี around view monitor มีให้หมดนะครับพวกนี้ป้องกันการชนการแจ้งเตือนอะไรเงี้ยอยู่ในหมวดหมู่ของ assistive drive นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นความสามารถของระบบ Edigo Pilot L2 Plus นะครับช่วยทำให้รถคันนี้มีความชาญฉลาดมากขึ้นนะแจ้งเตือนการชนหรือนี่แหละการถอย parking เนี่ยแบบนี้ให้นะครับเขาจะมีรูปภาพให้เราเป็นวิดีโอแล้วสามารถดูได้นะอันนี้ก็จะอยู่ในหมวดของ Assist Driving นะครับแล้วก็ดิสเพย์สามารถเลือกพวก wallpaper ได้ปรับสีโทนแดชบอร์ดได้ตั้งค่าให้เป็นสีอัตโนมัติหรือว่าเป็นมืดสว่างได้หมดนะครับการเชื่อมต่อ wireless bluetooth ได้หมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับเพราะว่าคันนี้มาพร้อมระบบเครื่องเสียงที่ผมพาดูข้างหลังใช่ปะที่เป็นเครื่องเสียงจาก Yamaha Hi-Fi เนาะก็จะให้เรื่องของคุณภาพเสียงที่ดีมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะครับทั้งลำโพงก็จะอยู่ทั้งแบบเนี้ยทั้งบริเวณโซนหน้านะครับด้านหลังรอบคันมีซับวูฟเฟอร์ด้วยนะฮะเราสามารถปรับแต่งเอฟเฟกต์ได้ว่าจะให้เสียงเป็นแบบไหนพอจะเป็นเสียงธรรมชาติเสียงบูสต์โวคอลบูสต์เสียงร้องหรือเบสแน่นๆนะครับเป็นเทเตอร์เราก็จะเห็นรูปแบบนี้หรือว่าจะปรับว่าจะให้เสียงออกโซนไหนหลักๆนะครับจะทั้งคันหรือว่าคนข้างหน้าหรือว่าคนขับก็สามารถเลือกได้ไว้เดี๋ยวเราไปลองฟังอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ You're something beautiful, electric chemical. You take my breath away, feel my emotions push and pull. Shooting stars in your eyes, you're bringing me to life. Love how you say my name, you make it feel like summertime. When you reach out your hand, I find myself again. Electric wonderland, no I just can't get enough. I feel like magic. Just wanna touch my body, you feel like magic. You know you feel like magic. You know you feel like magic. You feel like magic, magic. Dance in the living room, can't stop looking at you. The way you're moving, I'm watching all of my dreams come true. Take all my stress away. โอเคประมาณนี้ครับ My cloudy นี่คือภาพรวม overall ครับของฝั่งการอัปเกรดในแง่ของด้านซอฟต์แวร์ด้วยหัวใจหลักก็คือระบบ Edigo 6.0 ซึ่งเป็น OS ที่อยู่ในตัวนี้นะครับมีให้ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่ voice control ระบบเสียงระบบการเชื่อมต่อกับพวกสมาร์ทโฟนต่างๆระบบช่วยถอยจอดระบบช่วยขับขี่นะครับทำให้คันนี้ดูมีความชาญฉลาด
มากขึ้นความสะดวกสบายเบาะคู่หน้าเอาง่ายๆว่าเบาะทุกตำแหน่งครับทั้ง4ตำแหน่งนะก็คือคนนั่งคนขับแล้วก็แถว2ตัวนี้จะมาพร้อมเบาะเย็นทุกที่เบาะอุ่นทุกที่แล้วก็เบาะนวดทุกที่เอาง่ายๆว่าคนขับก็สบายคนนั่งก็สบายเรียบร้อยนะครับภายในก็บุเป็นอย่างดีครับวัสดุสีดำผิวนุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นที่บังแดดเสา A บริเวณโซนด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็ที่บังแดดซึ่งที่บังแดดตรงนี้เขาจะเป็นแบบแมนนวลนะเป็นทึบแสงแบบแมนนวลเป็นสีดำคุณเปิดมาอย่างนี้เห็นไหมว่าแสงมันกระทบหน้าของผมได้เราก็สามารถพี่เปิดตัวนี้รับอากาศได้นะครับถ้าหากว่าใครแบบขับไปอยากจะได้อากาศข้างนอกขับขึ้นเขานะก็จะได้แบบฟีลลิ่งนะฮะสัมผัสด้วยนะฮะจากประตูข้างๆก็ได้หรือจากข้างบนก็ได้เช่นเดียวกันนี่คืออรรถประโยชน์ของเขานะครับส่วนอีกจุดหนึ่งครับเรื่องของระบบเสียงนะครับลำโพงของ Yamaha นะนอกจากลำโพงที่อยู่บนรอบคันแล้วเนี่ยเขาจะมีบริเวณที่พิงศีรษะซึ่งก็จะสร้างความเป็น privacy มากขึ้นต่อไปครับเดี๋ยวเราไปเล่าถึงประสบการณ์การขับขี่รวมถึงประสบการณ์จากแถว2เดี๋ยวผมจะให้น้องนัทมาขับรถให้กับผมนะแล้วก็ผมจะบอกเล่าช่วงนั้นด้วยว่าตอนที่ผมขับแล้วเป็นยังไงแล้วก็รวมถึงตอนที่นั่งด้านหลังเป็นยังไงด้วยแล้วก็จะถามน้องนัทด้วยว่าได้ลองขับคันนี้แล้วรู้สึกยังไงเวลาที่พวกเราขับมาที่เนี่ยเดินทางไกลช่วงล่างของคันนี้อัตราเร่งการตอบสนองของเขาเป็นอย่างไรบ้างตามไปดูกันต่อครับช่วงประสบการณ์การขับขี่ครับรอบนี้ผมเป็นคนนั่งจริงๆก็ขับมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบนี้ก็เวลาที่พูดเนี่ยก็จะนั่งจากโซนของผู้นั่งโดยสารด้านหลังนะแถว2แล้วก็ให้น้องนัทเป็นคนขับให้เรานะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากประสบการณ์การขับขี่ของแต่ละคนก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวให้นัทลองเริ่มก่อนว่าเป็นยังไงบ้างลองขับเจ้า GAC G N8 PHEV คันนี้แล้วครับก็มีความรู้สึกว่าการปรับสมดุลครับการคอนโทรลตัวรถหรือว่าการซัสเพนชันเนี่ยแล้วก็เสียงที่เข้ามานั้นว่าเขาค่อนข้างทำได้นุ่มนวลแล้วก็กลมกล่อมตามสไตล์รถ MPV แบบนี้นะครับแล้วก็อัตราลงอัตราเร่งเนี่ยคือแรงม้าเขาเยอะจริงๆครับ373แรงม้า600กว่านิวตันเมตรเหลือเลยแต่เวลาเราขับให้ผู้บริหารนั่งหรือว่าคนในครอบครัวนั่งเนี่ยก็อาจจะเน้นถึงเรื่องว่าไม่ต้องรีบร้อนอะไรก็ไปเรื่อยๆได้อย่างแบบสบายๆแบบนี้เลยนะครับนัทเคยขับตัว M8 ก่อนหน้านี้ปะใช่ครับเคยแล้วครับผมคือตัวนั้นก็ประทับใจในระดับหนึ่งแล้วนะเอาคุณพ่อมานั่งครับเอาน้องลิต้ามานั่งเขาก็ชมว่ามันค่อนข้างเนียนแล้วก็แรงเหวี่ยงหรือว่าการที่ตัวรถเนี่ยมันจะเกิดการอาการโครงเคลงนะครับก็ทำได้ดีประมาณหนึ่งแล้วโอเคสำหรับพี่ในฐานะผู้ขับนะฮะก็ที่ขับตอน M8 นี่ขับไกลสุดเพราะว่าเอารถจากกรุงเทพขับไปเชียงใหม่ได้อยู่กับเขาหลายวันเลยทั้งไปแล้วกลับโอเคตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากกับคันนี้ด้วยความที่เป็น MPV คันใหญ่แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกับรถที่พี่ขับอยู่คือช่วงล่างของคันนี้มันเป็นช่วงล่างแบบคอยสปริงแต่ว่าเป็นคอยสปริงแบบไฟฟ้ามีระบบช่วยปรับจูน SDC ตัวนั้นก็จะปรับให้เข้ากับสภาพถนนซึ่งถามว่าความนุ่มนวลแน่นอนมันสู้กับทางของที่เป็น Air Suspension ไม่ได้แต่ความกระชับมันทำได้ดีกว่าการซับแรงมันจะคล้ายๆกันแต่ความกระชับเวลาที่มันรีบาวกลับคืนมาถือว่าตัวนี้จะทำได้ดีแต่คันนี้สำหรับความโดดเด่นของพี่นะพี่รู้สึกว่าเขาจะเด่นในเรื่องของการกันโครงมีตัวระบบกันโครงของเขาเนี่ยทำได้ดีก็ตั้งแต่ M8 ละมาตัวนี้ก็ดีเช่นเดียวกันในย่านของความเร็วเราลองขับเนี่ยระหว่างทางที่พวกเราขับขี่ตรงนี้นะมันจะเป็นทางที่แบบขึ้นเขาด้วยเราขับจากกรุงเทพมาที่ลพบุรีมาที่เขื่อนป่าสักนะครับก็จะมีเส้นทางที่ทั้งในเมืองด้วยแล้วก็คดเคี้ยวตามภูเขาด้วยเราก็จะได้ดูความเสถียรของตัวรถว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับตัวรถเองอย่างที่นัทบอกไปตัวพละกำลังการขับนะฮะเขาทำงานกันระหว่างเครื่องยนต์ 2.0T มีเกียร์อยู่ในนั้น2เกียร์นะครับ DHC 2 Speed แล้วบวกกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นขับหน้ารวมกันพละกำลังรวมกันมากกว่า300กว่าแรงม้าเนาะการปรับโหมดแล้วก็ปรับอยู่บริเวณคอนโซลกลางใกล้ๆเกียร์นั่นแหละแล้วพอใส่โหมดสปอร์ตนะคือมันสามารถดึงให้หลังติดเบาะได้เหมือนกันอันนี้ก็เอาไว้ใช้ในกรณีที่
พวกเราเร่งแซงนะครับพวกเราเร่งแซงก็ถือว่าช่วยให้เราฟันฝ่าอุปสรรคไปได้เวลาที่ขับขึ้นเขาเนี่ยกำลังมันก็จะสูงนะครับมาในแง่ของ NVH กันบ้าง หลายๆ คนจะคอนเซิร์นเพราะว่าตอนที่รีวิว GAC M8 รอบนั้นกับมารอบนี้ของ GN8 สำหรับตัวจาก GAC ตัวนี้เนาะระบบปลั๊กอินไฮบริดเหมือนกันเครื่องยนต์เหมือนกันนะฮะตัวนี้ปรับปรุงเครื่องระบบ NVH ดีขึ้นประมาณนึงนะครับแต่ก็ยังคงได้ยินเสียงเครื่องยนต์เวลาที่เราขับไปแล้วโดยเฉพาะตอนที่เครื่องยนต์ทำงานหนักนะครับก็จะได้ยินแต่ผมรู้สึกว่ามันน้อยกว่ารุ่นที่เป็น M8 อันเนี้ยปรับเรื่องของ NVH ได้ดีขึ้นประมาณหนึ่งนะฮะแต่เราก็ยังคงได้ยินเสียงบริเวณรอบนอกอยู่เนี่ยเห็นไหมตอนนี้นัดกำลังแบบพยายามเข้าโค้งแล้วตัวรถมันจะใช่ไหมมันรู้สึกไหมมันจะแบบไม่เทไปให้เรารู้สึกไม่มั่นใจแต่คือมันจะนิ่งๆไปตาม handling ของเราเลยอันนี้คือทำได้ไงเดียวประมาณนี้ในเรื่องของประสบการณ์การขับขี่คล้ายคลึงเดิมนะครับเพราะว่าที่เขาเซตมาการซับแรงกระแทกการรีบาวค่อนข้างทำได้ดีแล้วสำหรับตัวนี้แม้ว่าจะเป็นโชคอัพแบบธรรมดานะฮะมาว่าในระบบช่วยขับขี่กันบ้างนะหน้าจอ infotainment แบบใหม่ทั้งจอกลางแล้วก็จอหลังพวงมาลัยนะรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกแฮปปี้ดีนะครับเพราะว่าพอปรับปรุงใหม่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเราสั่งการควบคุมคอนโทรลเขาเนี่ยมันลื่นมือไปหมดเลยแล้วก็เวลาถ้าสมมติเราเปิดแมปของตัวรถยนต์เนี่ยมันก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะเราต้องแบบพลิกไปพลิกมาดูนะครับแต่ถ้าบางคนยังติดการใช้ Apple CarPlay Android Auto อยู่ก็สามารถทำได้แล้วก็คมชัดลื่นไหลอาการหน่วงที่เราเล่นมาตลอดทางเนี่ยคือแทบไม่มีเลยอันนี้ไหลลื่นดีขึ้นจริงแล้วก็ด้วยความที่เป็นระบบ Edigo 6.0 ตัวใหม่นะแล้วก็ชิปตัว Qualcomm 8155 ตัวเนี้ยไหลลื่นขึ้นจริงแล้วก็ที่ชอบก็ลองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มีพวกระบบ ADAS ช่วยที่เป็น Edigo Pilot L2 Plus มาให้ช่วยให้ระบบการขับขี่หรือแม้กระทั่งพวกระบบการถอยจอดอัตโนมัติเนี่ยทำได้อย่างง่ายมากขึ้นนะฮะมันก็ดูมีความไฮเทคมากขึ้นอีกอันนึงที่หลายๆคนน่าจะสนใจสอบถามกันก็เรื่องการบริโภคพลังงานคือกินแบตเตอรี่กับกินน้ำมันเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เดี๋ยวบอกเล่าให้ฟังด้วยความที่คันนี้ครับอย่างที่บอกเขาให้แบตเตอรี่มา25กว่านะครับกิโลวัตต์ชั่วโมงเป็นแบต NMC ใช้แบตเตอรี่ล้วนได้ระยะทาง120กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เนาะพวกเราก็ขับมาแล้วก็อัตราการกินพลังงานถ้าสมมติว่าเราใช้แบตเตอรี่เพียวๆครับที่ผมขับได้นะก็จะอยู่ราวๆ19นะครับ19 20นะฮะ18 19 20ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการขับขี่ของคุณว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เวลาที่พวกเราขับมาไกลอันนี้คือเราขับมาไกลนะจากกรุงเทพมาที่ลพบุรีเราใช้ความเร็วปกติครับก็ที่ทั่วไปที่เราขับกันก็ประมาณ110ราวๆนี้นะครับผสมผสานกันไปก็เฉลี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณ19กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรสำหรับเรื่องของการบริโภคพลังงานที่เป็นไฟฟ้าเนาะส่วนน้ำมันครับเฉลี่ยของพวกเราจะอยู่ที่ประมาณ5จุดปลายๆนะฮะ5จุดปลายๆลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าหากว่าตามสเปคของทางที่ทาง GAC เขาให้เอาไว้สำหรับคันนี้มาตรฐานอยู่ที่ 6.1 ลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอามารวมๆกันแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมแนะนำให้ก็คือตอนที่เราขับมาพวกเราขับมาแล้วขับมาเสร็จปุ๊บจอดถ่ายทำด้วยปล่อยให้แบตเขาแบบมันเปิดแอร์เปิดพัดลมเปิดอะไรเงี้ยทำให้แบตมันค่อนข้างที่จะต่ำแล้วเราก็เลยลองตั้ง SOC ครับว่าอยากจะให้คันนี้ลองปั่นทำให้แบตเตอรี่มันสูงขึ้นสิผมตั้งใจปั่นมาที่ 50% นะครับคือจากระดับแบบ 2% เลยนะเพื่อที่เข้ามามันก็จะมีช่วงเนี้ยที่เราจะใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนะก็จะมีค่าเฉลี่ยอยู่รวมกันสักราวๆประมาณ13 14บางครั้งขึ้นมา17ลิตรต่อ100กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราปั่นไฟดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะให้ดูค่ารวมอีกทีนึงหลังจากที่เราทั้งไปและกลับนะครับว่าเป็นอย่างไรรอบนี้เราไม่ได้ชาร์จ DC เราไม่ได้แวะเติมไฟเราไม่ได้เติมน้ำมันเราใช้น้ำมัน1ถังบวกกับชาร์จเต็มออกมานะครับตั้งแต่ที่เรารับรถจากศูนย์ของ GAC ที่สาทรออกมาเพื่อมาลองทดสอบการขับขี่นะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าผมจะตั้ง SOC ให้มันอยู่ได้ที่ 50% แล้วหลังจากนั้นดูว่าแบตเตอรี่
กลับมาเป็น 50% แล้วก็น้ำมันเราจะเหลือประมาณเท่าไหร่แล้วก็พลังงานรวมเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเอาขึ้นชาร์ตให้ดูนะครับคราวนี้มาเรื่องของความสะดวกสบายอื่นๆกันบ้างแน่นอนว่ารอบนี้เขาอัปเกรดตัวเบาะ4ที่นั่งที่เป็นผู้โดยสารหลักให้ใช้ฟังก์ชันเดียวกันได้ก็คือเบาะอุ่นเบาะ ventilation seat คือเบาะเย็นระบายอากาศแล้วก็เบาะนวดด้วยเป็นยังไงบ้างได้ลองใช้บ้างหรือยังอันนี้เลิฟเลย เพราะว่าปกติเนี่ยคนนั่งหน้าหรือคนขับนะครับต้องแบบน้อยใจว่าตรงนั้นฟังก์ชันนั้นฉันก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีนะครับแต่พอเที่ยวนี้คือให้มาค่อนข้างครบครับแล้วก็บวกกับมันจะมีการปรับเพิ่มที่รองต้นขาเนี่ยคือตอนนี้ผมนั่งอยู่ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับแล้วมันก็เป็นมิติที่ซัพพอร์ตถึงข้อพับผมแล้วพอถ้าคนตัวใหญ่กว่านี้มานั่งแล้วก็มันสามารถจับแล้วดึงเพิ่มทำให้สุนทรียภาพในการเดินทางเนี่ยมันลดอาการเมื่อยล้าได้ดีมากๆครับอันนี้คือฟินเลยแล้วก็วัสดุการเลือกเรื่องหนังมาโหตัวบอลหนังเนี่ยป้าเนี่ยคือ feeling touch ดีเลยนะใช่ครับ touch ดีเลยtouch ดีเลยสำหรับของพี่เองเบาะโดยสารด้านหลังซึ่งตัวเนี้ยเขาดีไซน์มาให้เป็นเบาะที่สามารถเดินทะลุได้เนาะก็จะเหมาะสำหรับใครที่มีเด็กหรือที่ต้องเดินเข้าเดินออกมันไม่ใช่เฉพาะตอนที่เราขับตอนขับก็ไม่ค่อยให้แนะนำเดินสักเท่าไหร่หรอกก็จะเป็นตอนที่ขี้เกียจรอคือสมมติพี่ใช้คือเบาะที่มันเป็นแบบใหญ่ที่เป็นรุ่นลักชัวรี่เบาะมันใหญ่เบาะมันจะเต็มของยี่ห้อหนึ่งแล้วเบาะมันชิดกันแล้วคนจะเข้าแถว3เนี่ยคือมันนานๆทีแหละที่มีคนจะเข้าแถว3มันก็ต้องรอแรกๆเราก็ชิลหลังๆมาโอ้ยช้าจังวะอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้มีให้ก็ดีแต่ความนุ่มนวลฟีเจอร์ที่ให้มาที่เราสามารถควบคุมทุกอย่างได้ผ่านหน้าจอเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีคือมันมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้ที่เราสามารถบริหารจัดการได้แต่ข้อเสียคือบางทีถ้าสมมติว่าเรานอนอยู่และเราอยากจะปรับเราจะต้องเอาตาเราขึ้นมาดูที่จอใช่อันนี้มันก็จะเสียจังหวะนิดนึงถ้าสมมุติว่าเขามีปุ่มที่สามารถปรับให้มันเป็นแบบเร็วๆเลยเวลาเรานอนอยู่แล้วเราหลับตาแล้วเราคลำได้แล้วเลื่อนซ้ายเลื่อนหน้าเลื่อนหลังหรือปรับเอนเบาะเนี่ยมันจะคอมพลีทมากขึ้นแต่ส่วนนี้ก็จะมีพวกระบบ gravity seat มี one touch spa นะฮะมีการนวดซึ่งการนวดรอบนี้นอกจากที่พี่บอกไปว่ามันนวดปกติเบาะนวดมันก็จะนวดเฉพาะด้านโซนหลังเนาะแผ่นหลังรอบนี้เขาจะนวดบริเวณที่เรานั่งด้วยรองนั่งตรงนี้ก็จะรวมกันทั้งหมด16จุดก็จะดีมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับเขานะฮะนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีส่วนนี้นะแอร์เนี่ยก็จะเป็นแอร์ที่แบบเขาเรียกว่าแอร์แบบไร้ลมปะทะมันก็จะมีช่องตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมาฝั่งเนี้ยมันก็จะมีช่องที่ปรับให้มันตรงกับเราได้แหละหรือถ้าใครไม่ชอบถ้าสมมุติแบบพี่เป็นภูมิแพ้หรือใครที่ไม่ค่อยถูกกับแอร์ที่มันแบบปะทะหน้าเยอะเท่าไหร่เขาจะปิดตรงนี้ไว้แล้วก็ปล่อยให้ตรงนี้ออกมาอันนี้ก็จะเสริมขึ้นมาอีกอย่างนึงแล้วอย่างนึงก็เป็นฝั่งของตัวนี้เนาะหน้าจอซึ่งออปชั่นเสริมของ GN8 รอบนี้ก็จะมีหน้าจอแหละ17นิ้วตรงนี้สามารถเพิ่มได้แล้วก็ตู้เย็นด้วยสามารถเพิ่มได้ซึ่งเขาก็จะมีรีโมทตัวนี้มาให้สามารถกดเปิดแล้วก็นี้ออกมาได้เวลากดเปิดก็จะมีเสียงด้วยนะ Rear screen is being open ก็ตั้งเสียงได้มันจะมีเสียงภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาอินโดนีเซียอะไรประมาณนี้ประมาณ4ภาษาแต่ว่าต้องบอกอย่างหนึ่งว่าตัวหน้าจอตัวนี้มันไม่ได้ลิงก์กับหน้าจอข้างหน้ามันไม่ได้เป็นแบบหนึ่งเดียวกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการตอบสนองการนี่ผมว่ามันทำได้ดีขึ้นมากกว่ารุ่นที่แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ฟัง Spotify ได้ดู YouTube ได้เล่นมีเดียอื่นได้ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็โฟนลิงก์สามารถใช้งานร่วมกันได้ผมว่าตัวนี้มันดูเนียนแล้วก็ดูคลีนขึ้นเมื่อเทียบกับตัว GM8 นะครับส่วนแน่นอนครับแถว3เนี่ยก็เป็นเบาะที่นั่ง60-40ปรับเลื่อนได้ที่โชว์ให้ดูจากข้างหลังแล้วก็นุ่มเช่นเดียวกันมีที่รองแก้วให้ลำโพง Yamaha Hi-Fi ตัวเนี้ยเสียงรอบคันก็ให้มาดีเช่นเดียวกันก็เอาง่ายว่ายังคงเก็บรักษาสิ่งที่มันจำเป็นสำหรับรถยนต์ MPV เอาไว้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับรุ่นนี้ที่มีการ
ปรับเปลี่ยนนะครับนัดอยากเสริมอะไรไหมเกี่ยวกับคันนี้ก็ที่จริงแล้วเนี่ยในสไตล์รถแบบนี้นะครับเขาก็คำนึงถึงการคอนโทรลสำหรับผู้ขับขี่ด้วยครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นผู้บริหารหลับหรือว่าคนในครอบครัวเราหลับที่เป็นผู้สูงอายุเนาะเราก็สามารถเลื่อนจอลงมาครับแล้วก็กดไอตัวให้เขา Gravity ใช่ไหม ใช่จากตรงนี้ได้เลยนะครับรวมทั้งเขามีนัดไปแอบซนเห็นมีตัวกรอง PM ด้วยนะแล้วก็มีตัวที่เป็นน้ำหอมให้ด้วยอันนี้คือโหให้มาเต็มมากๆเลยนี่ก็ถือว่าจะเต็มสำหรับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการอัปเกรดที่ M8 อาจจะมีบางอย่างตกหล่นอยู่แต่พี่ชอบเรื่องของการเลือกวัสดุรอบนี้นะมันดูมีความหรูหรามากขึ้นเยอะเลยนะเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านะครับการเก็บเสียงดีขึ้นนะฮะเรื่องของTouch and Feel ดีและโดยเฉพาะหลักๆที่ชอบตัวระบบ OS นั่นแหละเพราะว่ามันคือหัวใจอย่างหนึ่งแม้ว่าคันนี้จะเป็นระบบ Plug-in Hybrid แต่ด้วยความที่มันมีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันควรที่จะมีความไฮเทคมันมีความควรไฮเทคมากขึ้นมันก็เลยให้มาในเจนนี้ซึ่งถือว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนออโต้พาร์คก็ได้ช่วยขับขี่ L2 Plus ได้ใช้ CarPlay ได้ Android Auto ได้หน้าจอตอบสนองไหลลื่นอย่างดีแล้วก็ฟีเจอร์ของ MPV ก็ให้มาครบเช่นเดียวกันประมาณนี้ครับนี่ก็เป็นความเห็นจากพวกเรานะฮะทั้งฝั่งของผู้ขับขี่นะฮะทั้งสองท่านเลยรู้สึกอย่างไรแล้วก็ผมก็มาลองนั่งข้างหลังให้แล้วเพราะว่าแถว2เนี่ยเป็นที่นั่งที่สะดวกสบายที่สุดสำหรับรถยนต์คันนี้ครับนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับที่พวกเราได้นำคันนี้นะรุ่นใหม่ล่าสุดมาลองให้ทุกคนได้ชมกันกับ GAC GN8 PHEV ที่โดดเด่นเลยนะครับเป็นการปรับปรุงโดยเฉพาะระบบซอฟต์แวร์นะฮะที่มาพร้อมระบบ Edigo 6.0 ตัวหน้าจอไหลลื่นมากยิ่งขึ้นฟีเจอร์เพิ่มขึ้นและระบบช่วยขับขี่ครับ Edigo Pilot L2 Plus ตัวนี้มีระบบช่วยถอยหลังที่ชาญฉลาดมากขึ้นใช้งานง่ายมากขึ้นด้วยและให้ความสำคัญกับทุกที่นั่งครับไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารแถว2ที่ให้ความสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับแถวหน้าที่เป็นคนขับแล้วก็ผู้โดยสารแถวหน้านั้นก็ให้ความสะดวกสบายเช่นเดียวกันเบาะร้อนมีให้นะครับทั้งแถว1แถว2เบาะระบายอากาศรวมถึงเบาะนวดด้วยอันนี้ถือว่าสำคัญเลยนะครับได้ใช้งานฟังก์ชันนี้ทำให้คนขับเองนะเป็นคนที่ชอบขับรถด้วยก็อยากได้ความสะดวกสบายด้วยรอบนี้GAC GN8 PHEV จัดการมาให้ครบแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับระบบ Plug-in Hybrid ในรถยนต์ MPV ที่จำหน่ายในท้องตลาดของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นอัปเกรดจากรุ่น M8 นั่นแหละผมว่าทำได้ดีในหลากหลายจุดที่ผมได้พาดูแบบ overall เลยรวมถึงเรื่องของประสบการณ์การขับขี่ด้วยถ้าหากใครสนใจครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันว่าคันนี้จะเปิดราคามาที่เท่าไหร่ราคาจะเท่าเดิมไหมกับ M8 ไหมหรือว่ามีการเพิ่มหรือลดอย่างไรก็ต้องรอติดตามชมกันเดี๋ยวถ้าหากว่าได้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงที่หน้าเพจของพวกเรานะครับที่เพจ iMod Drive ฝากกดติดตามด้วยนะครับที่เพจของเรา iMod Drive แล้วก็ที่หน้า YouTube ของพวกเรานะครับฝั่งของ iMod Official เดี๋ยวถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตอื่นๆเพิ่มเติมจะมาเรียนแจ้งให้ได้ทราบกันครับหรือใครมีคำถามอื่นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามพวกเราได้ในคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมต้อมไอมดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ